น้ำตกกลางผืนป่านกว้างใหญ่ที่ตกลงมาสูงจนเหมือนกับน้ำที่ตกลงมาจากท้องฟ้าและทำให้เกิดหมอกไอ้น้ำที่สวยงามแห่งนี้ก็คือน้ำตกหนานเอิงของมณฑลยูนนานซึ่งคำว่าหนานเอิงนั้นมีความหมายในภาษาไทยว่าน้ำสีเงินนั่นเองครับโดยเราสามารถมาชมน้ำตกหนานเอิงได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับแต่ช่วงที่เหมาะกับการมาชมมากที่สุดก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมครับเราจะเป็นช่วงที่มีปริมาณน้ำมากและป่าดูสวยอุดมสมบูรณ์มากที่สุดนอกจากนี้การเดินทางมาน้ำตกก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากครับเพราะมีรถสาธารณะคอยให้บริการมาจากในเมืองเลยครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ห้ามพลาดเวลาที่เรามาเที่ยวแถวยูนนานจริงๆครับ